ชุดเบรกมาใหม่บอกได้เลยว่าเบรกเนียนหนึบเบรกคุณภาพราคาจับต้องได้อยากได้เบรกดีๆไม่ต้องมาถึงอิตาลีหรอกInspeedเราก็จัดให้ได้จุดเริ่มต้นเป็นไงไปดูและนี่คือชุดเบรก TS6 สีแอปเปิลเขียวคาลิเปอร์ TS6 ซึ่งจะมีขนาด6พอร์ตจานเบรกซึ่งมีขนาด355มาพร้อมกับฮับและขาตรงรุ่นต่อไปนะฮะจะเป็นสายถักสแตนเลสตรงรุ่นเช่นกันและมาพร้อมน้ำมันเบรก3 ขวดเพียงพอต่อการไล่ทั้งระบบ